ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับตอนนี้ก็กำลังใส่เครื่อง CNC แกะงานหลวงปู่ทวดนะครับขนาดกว้าง16 เซนสูงดี12 เซนนะครับเป็นไม้ประดูนะครับวันหยุดนี้มีโอกาสได้เห็นนะครับถ้าใครสนใจหรือจะได้ก็ลองติดต่อมานะครับ เดี๋ยวแล้วผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทียนึงนะครับ